สวัสดีครับวันนี้พบกับโอ้โหทอยอีกแล้วนะครับผมวันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันครับเป็นงาน BWFC นะฮะ Broly นั่นเองหรือ Budapest World Figure Colosseum ซึ่งตัวนี้นะฮะมันจะเป็นตัวรู้สึกจะเป็นตัวแชมเปี้ยนผมไม่แน่ใจว่าหมายถึงอะไรนะแชมเปี้ยนซึ่งตัวนี้มันจะออกมาพร้อมกับชิไลนั่นเองหน้ากล่องก็จะเป็นอย่างนี้สีเขียวนะฮะด้านข้างด้านหนึ่งด้านหนึ่งคนปั้นจะเป็นคนญี่ปุ่นนะฮะอันนี้แล้วก็ด้านบนด้านล่างโอเคเราจะมาแกะรีวิวดูกันเลยซึ่งในกล่องนะฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นี่มันจะมาเป็นถุงของถุงเดียวนะอย่างนี้นี่แบ่งออกเป็น3ช่องคือมีครึ่งล่างครึ่งบนแล้วก็ฐานนะฮะตัวนี้จะไม่มีเสาเป็นเสียบรูนะฮะเราจะมาแกะรีวิวกันโอเคซึ่งตัวครึ่งล่างนะฮะตัวนี้กางเกงจะมีไฮไลท์ตรงช่วงขาอยู่ตามร่องอยู่อีกนิดหน่อยนะฮะส่วนสีเขียวอันนี้จะถอดไม่ได้นะฮะหูเป็นผ้าคลุมสีเขียวจะออกสีเขียวเข้มทึบๆนะฮะไม่ได้เขียวสว่างนะส่วนครึ่งบนตัวนี้นี่ก็จะเป็นทรงกล้ามเนื้อตรงกล้ามเนื้อก็จะมีไฮไลท์ตามร่องเนื้อนะฮะเฉพาะด้านหน้าแขนแต่ว่าด้านหลังจะไม่ได้ไฮไลท์ส่วนไหนนะอันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์เฉพาะครึ่งหน้ากับแขนตามร่องตามอะไรอย่างนี้มีรอยแผลเป็นอันนี้จะเป็นหน้าเขาน่าจะไม่มีลูกกระตาดำนะฮะเป็นหน้าตอนโมโหเต็มที่แล้วหัวก็จะเป็นสีเขียวลักษณะแบบนี้ซึ่งถ้าเทียบดูหัวจะเล็กกว่าตัวไปนิดนึงโอเคส่วนฐานนะฮะก็จะเป็นฐาน BWFC แบบใสจะเป็นฐานเหมือนเดิมนะฮะตัวนี้โอเคเราประกอบดูกันนี่คือประกอบครึ่งบนครึ่งล่างอย่างเดียวเลยแค่นี้เป็นลักษณะนี้นี่ซึ่งสเกลถ้าดูจากตาแล้วเนี่ยมันน่าจะเล็กกว่าตัวไอที่มา3กล่องของโบลี่สีเขียวกล่องเขียวล้วนนะฮะกล่องก่อนหน้านี้เมื่อเกือบปีที่แล้วนะฮะซึ่งตัวนั้นจะน่าจะใหญ่กว่าเยอะเลยอันนี้เราจะลองเสียบฐานดูเลยจะมีรูเล็กกับรูใหญ่ฮะเดือยไม่เท่ากันนะฮะนี่อันนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ด้านนี้เลยนี่หมุนให้ดูก่อนดูความสูงกันเลยแล้วกันความสูงของตัวนี้นะฮะมันจะอยู่ที่20เซนนี่เลย20เซนซึ่งก็ถ้าเทียบกับงาน BWFC ทั่วๆไปก็ถือว่าพอใช้ได้ฮะตัวใหญ่พอประมาณนี้ซึ่งรายละเอียดก็นะจริงถ้าไปเทียบกับตัวอื่นของไซส์ BWFC ถือว่าโบลี่นี่เล็กนะเพราะงานอื่นๆตัวก็จะไซส์ประมาณนี้แหละจริงๆน่าจะปั้นให้ใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงน่าจะโอเคขึ้นเลยนี่กับวันนี้นะฮะกับ BWFC หรือ Budapest World Figure Colosseum Broly งานแชมเปี้ยนนั่นเองนะฮะตัวนี้เราเอามารีวิวให้ดูถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้โอ้ทอยของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ